อาวุธดีๆตัวเปลี่ยนเกมระดมขายนาโต้เอเชียสื่อต่างประเทศรายงานเรื่องฮือฮาว่าคณะรัฐมนตรีญี่ปุ่นได้อนุมัติงบประมาณด้านการทหารปี 2568 มูลค่ากว่า 1.88 ล้านล้านบาทคิดเป็นสัดส่วน 7.5% ของงบประมาณประจำปีกว่า 24.94 ล้านล้านบาทถือเป็นสถิติสูงสุดเป็นประวัติการณ์รัฐบาลอ้างว่าเพื่อป้องกันตนเองจากภัยคุกคามที่เพิ่มมากขึ้นจากจีนเกาหลีเหนือและรัสเซียโดยใช้งบประมาณ 240,000 ล้านบาทซื้อขีปนาวุธร่อนโทมาฮอคที่ผลิตจากสหรัฐราคาลูกละ 19.35 ล้านบาทจัดเป็นวัตถุโบราณตกรุ่นพิสัยทำการ 2,500 กิโลเมตรความเร็วแค่ 0.73 มัคเครื่องบินปีกหมุนหรือรถไฟฟ้ายังทำความเร็วได้มากกว่าแค่ระบบป้องกันภัยทางอากาศที่ธรรมดาที่สุดหรือเครื่องบินขับไล่บินขึ้นไปรอยิงสกัดได้อย่างสบายงบประมาณ 114,580 ล้านบาทซื้อระบบเรดาร์ตรวจการเคลื่อนที่เพื่อติดตั้งที่เกาะโอกินาวาปกป้องฐานทัพสหรัฐที่มีทหารอเมริกันจุดนี้ 25,000 นายหรือ 50% ที่ประจำการโดยญี่ปุ่นเป็นผู้จ่ายเงินเดือนงบประมาณ 68,000 ล้านบาทเพื่อสร้างเรือพิฆาตขนาดกระทัดรัดขนาด 4,800 ตันจำนวน 3 ลำงบประมาณ 23,902 ล้านบาทพัฒนาอากาศยานโดรนและปัญญาประดิษฐ์ AI งบประมาณ 23,460 ล้านบาทร่วมพัฒนาเครื่องบินขับไล่เจเนเรชันใหม่กับอังกฤษและอิตาลีหวังทันใช้งานในปี 2578 หรืออีก 10 ปีข้างหน้าช่วงนี้ยังใช้อะไรไม่ได้ญี่ปุ่นมีเป้าหมายที่จะเพิ่มงบประมาณสร้างกองทัพด้านการทหารประจำปีขึ้นอีกเป็น 2.14 ล้านบาทมากเป็นอันดับ 3 ของโลกรองจากสหรัฐและจีนงบประมาณซื้ออาวุธจะเพิ่มขึ้นทุกปีโดยภายในปี 2570 มีแผนจะเพิ่มงบด้านการทหารเป็น 9.29 ล้านบาทเงินที่ต้องซื้ออาวุธสหรัฐและจ่ายเงินเดือนให้ทหารอเมริกันจะมาจากเพิ่มเก็บภาษีนิติบุคคลชาวญี่ปุ่นย้อนไปก่อนปี 2474 ก่อนที่ญี่ปุ่นจะทำสงครามรุกรานจีนเต็มรูปแบบกระทรวงพาณิชย์สหรัฐบันทึกว่าส่งออกน้ำมันดิบขายญี่ปุ่นเพิ่มขึ้น 7 เท่าส่งออกเศษเหล็กเพิ่มขึ้น 40 เท่าต่อมาช่วง 5 เดือนแรกที่ญี่ปุ่นบุกชิงดินแดนจีนฝ่ายสหรัฐเร่งขายเทคโนโลยีการผลิตระเบิดและขายอาวุธต่างๆมูลค่า 181 ล้านดอลลาร์ค่าเงินในสมัยนั้นถือว่ามหาศาลมากขายเครื่องจักรและเทคโนโลยีอุตสาหกรรมการผลิตเครื่องบินรบขายเศษเหล็ก 11,000 ตันช่วงนั้นการผลิตเหล็กของญี่ปุ่นพุ่งไปที่ 5.8 ล้านตันต่อปีแต่จีนผลิตได้เพียง 40,000 ตันต่อปีเท่านั้นสหรัฐขายวัสดุเชิงยุทธศาสตร์ให้ญี่ปุ่นกว่า 56% ของการนำเข้าทั้งหมดโดยเฉพาะสินค้าสงครามทางการทหารมีมูลค่ามากกว่า 800 ล้านดอลลาร์คอยบล็อกไม่ให้จีนได้รับอาวุธขณะร่วมสหภาพโซเวียตเป็นกำลังหลักที่ยุติสงครามโลกครั้งที่ 2แต่การยึดครองอินโดจีนของฝรั่งเศสและญี่ปุ่นส่งผลเสียต่อผลประโยชน์ของสหรัฐจึงระดมขายเหล็กอาวุธน้ำมันหล่อลื่นน้ำมันดิบรถยนต์เครื่องบินรถถังเซรามิกและเทคโนโลยีอื่นๆปล่อยกู้เงินให้รัฐบาลเยอรมนีอย่างมหาศาลจนบุกยึดครองฝรั่งเศสคู่แข่งสหรัฐได้อย่างง่ายดายญี่ปุ่นกำศึกสงครามนานหลาย10 ปีจนอ่อนแอไม่สามารถขยายขอบเขตสงครามในต่างประเทศได้อีกสหรัฐจึงฉวยจังหวะเล่นงานคว่ำบาตรญี่ปุ่นทำให้กับแค้นใจที่ถูกหักหลังจึงส่งเครื่องบินรบไปโจมตีฐานทัพเพิร์ลฮาร์เบอร์ในฮาวายสหรัฐได้พัฒนาระเบิดปรมาณู2 ลูกนำไปทิ้งใส่ญี่ปุ่นที่ขณะนั้นแทบไม่มีกำลังทหารแล้วจนพลเรือนสูญเสียราว 200,000 รายสรุปว่าในยามใดที่ชาติบริวารเพิ่มเงินด้านแสนยานุภาพทางทหารฝ่ายสหรัฐจะเก็บเกี่ยวผลประโยชน์จากรัฐบาลชาตินั้นเมื่อถึงจุดที่ประเทศเหล่านั้นสูญเสียทหารไปมากอ่อนแอบอบช้ำทางเศรษฐกิจหนี้สินล้นพ้นตัวก็หมดประโยชน์ลูกพี่ใหญ่ก็จะหันกลับมาขย้ำกินเหยื่อบริวารนั้นเป็นศัตรูนั้นแค่อันตรายแต่เป็นบริวารจะไม่รอดนั่นเองโปรดกดไลค์กดแชร์พร้อมกดปุ่มติดตามไว้แจ้งเตือนตอนต่อไป